สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Who Where World ในอดีตเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วหากว่ามีใครมายื่นแผ่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีรูปร่างสี่เหลี่ยมเป็นการ์ดใบเล็กๆให้คุณและบอกว่าการ์ดนี้มีมูลค่าเทียบเท่ากับเงินสด 1,000 US ดอลลาร์คุณคงคิดว่าคนที่คุณกำลังเจรจาอยู่ด้วยนั้นต้องเป็นบ้าแน่ๆแต่ในปัจจุบันนี้เราทุกคนล้วนรู้จักกับเจ้าบัตรพลาสติกสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้เป็นอย่างดีบัตรที่สามารถให้เงินคุณจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปซื้อ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดมาครอบครองอย่างง่ายดายแต่มันก็อาจนำมาซึ่งฝันร้ายสุดๆของใครหลายๆคนกับคำว่าของมันต้องมีจนวันนี้เราจะพาไปรู้จักกลไกที่แอบซ่อนอยู่เบื้องหลังบัตรเครดิตกันเราพาคุณมาย้อนเวลากลับไปเมื่อปี 1958 ที่รัฐแคลิฟอร์เนียมีการทดลองอย่างหนึ่งเกิดขึ้นอย่างลับๆในวงการทุนนิยมได้เกิดขึ้นที่นี่ในช่วงเดือนกันยายนของปีนั้นมีชาวเมืองลาว 60,000 คนได้รับแผ่นพลาสติกรูปทรงสี่เหลี่ยมเล็กๆในกล่องจดหมายตามบ้านของพวกเขาและบนแผ่นพลาสติกใบนั้นได้สลักตัวอักษรชื่อเจ้าของที่ได้รับบัตรพร้อมที่อยู่เลขอะไรสักอย่างและวันหมดอายุพร้อมข้อความในจดหมายที่แจ้งว่าแผ่นพลาสติกใบนี้บรรจุเงิน$500เอาไว้คุณจะนำมูลค่าของเงินจำนวนนี้ไปใช้จ่ายอะไรก็ได้นี่ถือเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นกับพวกเขาในสมัยนั้นและมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมันสามารถตอบสนองการจับจ่ายให้กับชนชั้นกลางอเมริกาในยุคนั้นได้เป็นอย่างดีแต่ไม่ใช่ทุกคนที่เอาเงินในบัตรนั้นไปใช้แล้วจะสามารถนำเงินมาคืนให้แก่ธนาคารในช่วงแรกที่เริ่มทดลองธนาคารสูญเงินไปมากกว่า$15 ล้านหลังจากนั้นกลยุทธ์ต่างๆของธนาคารจึงค่อยๆถูกคิดอย่างไตร่ตรองและเริ่มมีการพัฒนาให้มากขึ้นเป็นเวลายาวนานกว่า10 ปีที่ภาพลักษณ์ของบัตรเครดิตตามโฆษณาต่างๆถูกแสดงให้เห็นถึงความหรูหราและความสะดวกสบายและในปัจจุบันประชาชนชาวอเมริกันประมาณ4 ใน 10เป็นหนี้บัตรเครดิตและ1 ใน 10นั้นคาดว่าจะตายก่อนที่จะสามารถใช้หนี้ได้หมดทำให้เราต้องกลับมานั่งวิเคราะห์อีกครั้งว่าบัตรเครดิตให้อิสระเราจริงหรือแล้วคุณจะเลี่ยงกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการใช้จ่ายแบบนี้ได้อย่างไรเรื่องราวของการทำงานของบัตรเครดิตจะสามารถอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้โดยง่ายว่ามันเป็นการจับคู่คนที่มีเงินเหลือมากมายและพร้อมที่จะนำเงินนั้นมาปล่อยกู้เพื่อหวังผลกำไรจากดอกเบี้ยกับคนที่ต้องการใช้เงินตอนนี้เลยและสามารถจ่ายคืนได้ในภายหลังแต่ก่อนที่จะทำการจับคู่กันได้นั้นต้องแก้ปัญหาความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอดีตหากคุณต้องการกู้เงินธนาคารจะตัดสินคุณด้วย3 สิ่งหลักๆนั่นคือความสามารถในการชำระเงินกู้เงินเก็บหรือสินทรัพย์ค้ำประกันและความน่าเชื่อถือของผู้กู้ยืมซึ่งไม่ได้ใช้หลักการอะไรมากมายนักแต่แล้วหลังจากการนำคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้งานในสถาบันการเงินมันก็มาพร้อมกับโปรแกรมวิเคราะห์ทางสถิติที่ซับซ้อนและการประเมินว่าใครควรได้รับเงินกู้ยืมนี้ไปจากข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวผู้กู้ยืมที่รวบรวมได้จึงเกิดขึ้นบริษัทบัตรเครดิตทำการทดลองปีละเป็นล้านครั้งเพื่อที่จะได้คำตอบที่แม่นยำว่าจะสามารถทำกำไรสูงสุดจากลูกหนี้แต่ละรายได้ยังไงลูกค้า2 กลุ่มหลักของบัตรเครดิตคือกลุ่มที่นำเงินออกไปใช้จ่ายแล้วจ่ายเงินคืนเต็มจำนวนและอีกกลุ่มที่จ่ายแค่ยอดขั้นต่ำคนกลุ่มแรกมักเป็นกลุ่มที่ได้รับสิทธิพิเศษดีๆจากบัตรเครดิตแล้วถ้าตัวคุณกำลังทำแบบนั้นอยู่นั่นหมายความว่าคุณไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่บริษัทบัตรเครดิตต้องการคุณคือบัญชีที่ไม่สามารถทำกำไรจากมุมมองของธนาคารส่วนของกลุ่มที่2คนกลุ่มนี้คือกลุ่มลูกค้าที่ทำกำไรรายใหญ่ที่ล้วนแล้วแต่เป็นที่ต้องการของบริษัทบัตรเครดิตเพราะว่ากำไรจากดอกเบี้ยที่ตามมาในบางครั้งคุณไม่ได้จ่ายแค่ดอกเบี้ยของเงินต้นของจำนวนที่คุณได้ใช้จ่ายไปแต่มันรวมไปถึงดอกเบี้ยของดอกเบี้ยอีกด้วยหลังจากนั้นไม่นานโดยที่คุณแทบจะไม่รู้ตัวคุณก็อาจจะพบว่าดอกเบี้ยที่คุณต้องจ่ายไปมีจำนวนเท่ากับเงินต้นที่คุณค้างชำระไปแล้วบริษัทบัตรเครดิตไม่ต้องการคนที่จ่ายครบทุกเดือนและก็ไม่ต้องการคนที่เบี้ยวไม่ยอมจ่ายเลยจุดกึ่งกลางระหว่างคน2 กลุ่มที่กล่าวมานี้ถือเป็นจุดที่เหมาะสมธนาคารจึงมีกลยุทธ์หลายอย่างเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะเป็นไปตามที่เขาต้องการข้อเสนอที่น่าดึงดูดใจจากการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคจึงเริ่มทำหน้าที่
เช่น การยกเว้นดอกเบี้ยในปีแรกหรือการสะสมยอดการใช้จ่ายให้ถึงกำหนดเพื่อแลกสิทธิพิเศษต่างๆหรือการที่ให้วงเงินมากมายเกินกว่าความสามารถในการจ่ายคืนเพื่อให้เราทำการจ่ายชำระเพียงยอดขั้นต่ำนอกจากนั้นยังมีกลอุบายเล็กๆอีกมากมายที่ธนาคารกำหนดขึ้นมาเช่นการร่างสัญญาฉบับยาวๆที่เต็มไปด้วยตัวอักษรเล็กๆหน้าเวียนหัวที่พวกเขาเขียนอธิบายเรื่องค่าปรับเอาไว้ทั้งหมดทำให้ใครหลายๆคนมีปัญหาเรื่องหนี้ในภายหลังแน่นอนว่าหลายๆคนได้มองข้ามจุดนี้โดยการนำเงินในอนาคตของตนเองมาใช้อย่างขาดการยั้งคิดดังนั้นเพื่อป้องกันสิ่งเลวร้ายที่จะตามมาหลังจากการเป็นหนี้บัตรเครดิตเราควรเลือกใช้บัตรที่เราได้รับผลตอบแทนกลับมามากที่สุดหาบัตรที่เหมาะกับรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณที่มากที่สุดพยายามที่จะเลือกใช้บัตรเครดิตให้เหมือนกับการใช้จ่ายเงินสดเพราะบางครั้งในยามคับขันบัตรเครดิตยังสามารถที่จะเป็นทางออกให้คุณได้ไปต่อตัวอย่างเช่นในช่วงเหตุการณ์ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมา